ทุกคนแบนเราทำไมใน TikTok ล่ะ เราเพิ่งถ่ายคลิปเยอะๆเอง เราก็ต้องมาถ่ายดูทูบเยอะๆแบบนี้ น่าสงสารจริงๆเลย เราก็เพิ่งเล่น TikTok วันแรกเอง ต้องกลับมาถ่ายดูทูบอีกแล้ว ใครเจอคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีกดใจแล้ว เพราะว่าเราโดนแบน เราเพิ่งอยู่ป.6 เองจะมาแบนทำเพื่อ แล้วก็ไม่ได้ไปแชทหาใส่เพื่อนเลย ใครเห็นช่องเราก็อย่าลืมไปดูได้เลยนะว่าเราโดนแบน บ๊ายบาย